이곳은 태국의 수도 방콕. 위는 개발한 게임으로 성공을 앞둔 청년입니다. หลังจากที่เราลอนช์เกมไปแล้วกาพุ่งทะยานแบบสุดขีดจริงปะเนี่ยจริงดิวะที่ประเมินไว้ก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะ 윈과 기쁨을 나누는 이들은 공동 대표인 게임과 디어입니다. งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน บาย บาย เอาละครับเกมใหม่ที่มาแรงในตอนนี้นะฮะคงไม่มีใครแรงเกิน Pirate Hell แน่นอนเว้ยตอนนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นกันว่าการเกาะติดลง 그리고 다음 날ก็มันแฮกเข้ามาได้ไงอ่ะเรากำลัง security test กันแล้วไม่ใช่หรอ 직원의 배신으로 이들은 한순간에 위기를 맞게 되는데 มึงโทรหาที่บ้านไอ้ก๊อฟมันดูดิ กูโทรหาทุกคนแล้วเว้ยว อลเล็ตโดนแม่งไม่เท่าไหร่ประเด็นคนแม่งแพนิคก็ถอนเหรียญออกไปหมด มันก็เลยเสียหายแค่6 ล้านอ่ะ 하지만 문제는 한 달 내로 사채업자에게 23억을 상환해야 한다는 점이었습니다. 그런데 그때 เป็นตัวแทนของบริษัท SU88 Tech นะครับที่ทางคุณอัครชัยได้กู้เงินไปนะครับผมเห็นข่าวใน Twitter ครับคือเรื่องที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย 그는 약속한 날짜까지 돈을 내놓으라며 이들을 몰아붙였죠. ซึ่งต้องชำระเป็น 200% ของราคา แล้วถ้าพวกเราพิสูจน์ได้ว่าพวกคุณเป็นคนแฮกอะ 남자는 아무 말 없이 전화를 끊어버렸죠. 그리고 그날 밤 큰 손해를 본 사람들이 회사로 찾아와 폭행으로 분노를 터뜨린 것이었습니다. ไม่เป็นไรช่วยเคลียร์หน่อย คือแม่งถ้าเป็นพวกมันจริงๆอะทำไมไม่รอให้เหรียญขึ้นก่อนแล้วค่อยแฮก คือพวกมันไม่ได้แคร์เหรียญตั้งแต่แรกแล้วเว้ยแต่ว่าที่พวกมันแคร์จริงๆ ดอ เนี่ ก ย เบี้ย 그 시각 본가로 향한 위는 엄마를 따라 동네 사찰로 향했는데 그런데 그곳에서 9억에 달하는 기부금 현황을 본 위는 번뜩이는 아이디어를 떠올렸죠. เฮ้ยพวกมึงกูว่าเรามีทางรอดแล้ววะ กูถามหน่อยนะแม่กูมาทำอะไร เราจะมาทำวัดกันที่นี่มีวัด 40,000 วัดรายได้หมุนเวียนต่อปีน่าจะหลายพันล้านบาท 게다가 대부분의 사찰은 기부액을 정확히 알기 어려웠고 이 점이 이들에게 유리하게 작용했죠. ประเทศนี้เวลาคนเครียดหรือมีปัญหามึงว่าแม่งไปหาจิตแพทย์หรือไปวัดมากกว่ากัน วัดเดีย สำหรับประเทศไทยแล้ววัดเป็นอะไรที่มีราคาถูกกว่าเงินพวกนี้เป็นเงินสดแล้วก็เก็บจัดการโดยคนอยู่ดีและนี่คือช่องโหว่เว้ยที่เราจะเข้าไปจัดการกับเงินตรงนั้น ถ้าเราจะสร้างวัดขึ้นมาใหม่อะมันต้องใช้ทั้งเงินแล้วก็เวลา เราไม่ได้จะสร้างวัดแต่เราจะยึดวัด 위는 침체된 사찰을 찾아가 자신들이 운영해 다시 일으켜 세우겠다는 제안을 건넬 계획이었습니다. พวกเรามีเงินใช้หนี้วัดก็เจริญรุ่งเรือง เอาดิ ก็หวังว่าแผนของไอวินเนี่ยจะช่วยให้พวกเราหลุดพ้นขุมนรกนี้ได้นะ 그렇게 이들은 전국 곳곳의 사찰을 둘러보며 조건에 맞는 사찰을 물색합니다. มึงเห็นไหมรอบๆเนี้ยอีก 4-5 วัดอะ แต่สิ่งที่พวกผมกำลังจะทำมันก็เป็นความตั้งใจที่ดีนะครับคุณพ่อ ไอ้พวกมาศาสนา 긴 탐색 끝에 드디어 조건에 맞는 사찰을 찾아낸 세 사람. ว่าใช้วัดนี้กำลังดีนะ เอาวันนี้ล่ะ อ้าว ว่าไงพ่อหนุ่มแล้วเจ้าอาวาสอยู่ไหมครับวันนี้ น้าแตงเป็นมัคคทายกอยู่ที่วัดนี้อ๋อท่านไม่สบายอย่าไปยุ่งกับท่านเลย 게임은 기부금을 땅에게 건네며 이를 주지스님께 전해달라 부탁하죠. 그날 저녁 땅을 미행한 세 친구는 그의 뒤를 따라 한 술집에 들어서는데 그런데 ไอเด็กเฮียมึงตามกูมาทำเฮียอะไร 위는 사찰 운영을 자신들이 맡는 대신 땅에게 일정 금액을 지급하겠다고 제안합니다. อ๋อแล้วก็พวกผมเนี่ยยินดีจะจ่ายนะที่ 40,000 บาทต่อเดือนยังไม่รวมโบนัส กูนึกไม่ถึงเลยพวกมึงจะเฮียขนาดนี้ ที่ว่าโบนัสเท่าไหร่ ก็ถ้าถึงจุดที่วัดเบรกอีเวนต์แล้วอะพวกเราจะให้นาที่ 5%
ได้ไปหาเจ้าอาวาส 그리고 다음 날 พวกลูกหลานเนี่ยเขามีโครงการอยากพัฒนาวัดเรานะครับ 주지 스님은 이들의 제안을 수락했죠. อาตมาแก่แล้ว ให้โยมแต่งช่วยดูแลหน่อยก็แล้วกัน ครับ 본격적으로 사찰을 꾸미기 시작합니다. มาพอดีเลยเบิกค่าสี 20,000 그리고 며칠 후 불교계의 큰 행사가 열리는 날이 찾아오죠. เปิดวัดเนี่ยมันไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนเปิดสวนสนุกนะเว้ยวัดน่ะมันต้องค่อยๆทำ 예상과 달리 사찰은 썰렁하기만 했고 이에 디어는 이 위기를 돌파할 아이디어 하나를 내놓습니다. พี่เซนเตอร์ไงมึง เหมือนเราหาแบรนด์แอมเหลือคอนอีกให้วัดเนี่ยเพื่อที่จะสื่อสารกับทาร์เก็ตเราโดยตรง งั้นถ้าเราหาพาสกลที่แม่งเป็นแมกเนตดูดคนเข้าวัดเราได้ 이들은 곧바로 적합한 승려를 찾기 시작하죠. ข้าม สวัสดีอาตมาเป็น เขาอยู่วัดไหนวะมึง วัดป่าธรรมนิเวศสวรรค์ งั้นเดี๋ยวมึงไปกับกูอีกเกม ส่วนเดียมึงเตรียมเรื่องตลาดนัดไป 둘은 지체 없이 사찰로 향했습니다. คนเยอะสัส พี่ค่ะ พอดีว่าที่วัดภูมิรามเขาจะมีตลาดอะค่ะ 그리고 잠시 후 ๆเฮ้ย เรามาทันปะวะ 찾던 스님은 TV 출연 중이라 두 사람은 그를 만날 수 없었습니다. 그런데 그때 เคยมีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่าอย่างจิตเราที่มันอยากฟังธรรม 둘은 눈앞에서 이어지는 스님의 설법에 점점 빠져드는데 แล้วปัญญาล่ะ มันดีไหม มึงคิดเหมือนกูว่าหลวงพี่คนนี้เทศดีกว่าพระดงวานเยอะเลย ดิวเลย โอเค 품마람 사찰에서 설법을 해주면 이곳 사찰의 수행관을 지어주겠다는 조건을 내세워 돈 스님을 회유해 보는데 อาตมาต้องขอโทษด้วยที่ต้องปฏิเสธพวกโยม หลวงพี่ติดตรงไหนแล้วครับ ถ้าอยากปฏิบัติจริง การมาที่นี่อาจให้ความรู้ความเข้าใจมากกว่านะ เราชาวบ้านที่เขาไม่มีกำลังเงินมากพอแล้วครับ คุณลุงคุณป้าที่วัดภูมิรามอะครับ เขาได้ฟังหลวงพี่เทศบ้างอะครับ 결국 윈과 게임은 끈질긴 설득 끝에 돈 스님을 품마람 사찰로 모셔왔죠. ผมจะมาขอจำวัดอยู่ที่นี่สัก 3 เดือน แต่อยู่ที่นี่ท่านต้องปรับตัวหลายอย่าง 돈이 이곳에 온 이후 사찰 상황은 서서히 좋아지기 시작합니다. ผ้าดวนเป็นผ้าใหม่หน้าตาดีเสียงก็ดี แต่คนส่วนใหญ่ เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมแล้ว ถ้ากระแสเป็นแบบนี้นะกูว่าปากต่อปากน่าจะเริ่มทำงานแล้ว 그날 밤 땅은 기부금으로 번 돈을 흥청망청 써대고 있었죠. นี่จัดเต็มแม็กซ์จัดไปเลย ตำรวจแม่งกวน ไม่เชื่อถามไอ้ป้องดูดิ เมื่อวานไอ้เหี้ยแซมแม่งเกมเป็นตัวงแล้ว 땅은 불법적인 일을 하는 친구들을 숨겨주기로 하는데 แล้วไม่มีใครมายุ่งด้วย 그 시각 위는 โยมบินมาทำอะไรล่ะ นี่โยมบิน นี่พระเอกชัย ต่อไปถ้ามีอะไรติดต่ออาตมาก็บอกผ่านพระเอกชัยได้เลยนะ 애가차이는 과거 이 사찰에서 수행하던 스님이었습니다. มึงไอ้พระใหม่ที่อยู่กับหลวงพ่อกิ้วนี่ใครวะ ชื่อเอกชัย น่าจะเป็นปัญหาปะวะ ลองดูไปก่อน 땅은 도의원이 정기 기부 의사를 서류로 보내왔다며 두 사람에게 전했죠. 그리고 잠시 후 게임은 준비한 돈을 들고 변호사를 찾아갔죠. รถติดไหมครับ ไม่ครับ 남자는 변호사이자 동시에 대부업을 겸하고 있는 인물이었습니다. เรียบร้อยครับ โอเคครับ งั้นสวัสดีนะครับ คราวหน้าเนี่ย กรุณารักษาเวลานิดหนึ่งนะครับ ได้ครับ 같은 시각 품마람 사찰 옆에 주지 스님은 ท่านเจ้าคุณครับ ปีนี้สจ.เอไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพงานประจำปีวัดเรานะครับ 그리고 도의원이 품마람 사찰에 후원한다는 사실을 알게 되죠. วัดสายเราครับ วัดภูมิราม 그날 밤 그리고 다음 날 이들은 CCTV를 확인해 보는데 เป็นไปได้ไหมว่าช่วงนี้วัดของเราดังขึ้นมา
วัดอื่นเขาก็เลยมีปัญหากับวัดเรา คือทำไมหลวงพี่ถึงคิดว่า 에까차이는 도의원이 기존 사찰 후원을 끊고 자신들 사찰로 후원을 돌린 탓에 그 사찰이 화가 났을 수도 있다고 게임에게 말했죠. อาตมาขอตัวก่อนนะ ครับ 이 말을 들은 게임은 곧바로 옆 사찰의 뒤를 캐게 되고 นี่มึงหาไว้ได้ไงเนี่ย กรุ๊ปเด็กวัดอะพี่ มีหมดอะอยากได้อะไร ถ้าจะเหมาร้านคืนหนึ่งเนี่ยคิดเท่าไหร่ 주지스님의 숨겨온 취미 생활을 온라인에 폭로합니다. แบบนี้นะมึงคิดด่ามันเร็ว จัดไปเว้ย จัดไป เรื่อยๆนะน้องๆทำได้ดีแล้วไปทำมันต่อ 스님은 곧바로 풋마람 사찰로 향했죠. 그리고 잠시 후 주지 스님은 이들에게 더는 사찰 운영에 관여하지 말라고 단호히 말하는데 แล้วท่านก็จะส่งคณะสงฆ์มาตรวจสอบวัดเรา เอาสมุดบัญชีของวัดมาคืนอาตมาด้วย 아직 갚아야 할 빚이 18억이나 남아있던 이들은 깊은 고민에 빠집니다. เราเหลือหนี่ที่ต้องจ่ายเท่าไหร่วะ 40 กว่าล้าน 그리고 그날 밤 쓰러진 주지 스님 곁에 서 있던 윈 그리고 그 모습을 에까차이가 목격했죠. นี่โชคดีมากเลยนะ ที่โยมบินมาเจอก่อน 주지 스님이 쓰러지면서 사찰 운영은 결국 다시 이들의 몫이 됐죠. งั้นก็แปลว่าเราทำตามแผนเดิมได้เลย ถูกปะ คงงั้น กระผมมาขอโอกาสกราบลาหลวงพ่อกลับวัดต้นสังกัด งั้นผมขอลานะ 도는 떠나기 전 디어와 작별 인사를 나눴죠. เอาจริงๆมีแต่คนอยากให้หลวงพี่อยู่ต่อนะคะ คนแถวนี้เขารักหลวงพี่กันทั้งนั้น 그렇게 원래 있던 사찰로 돌아간 돈. 그런데 พระโดนพระสวดผิดท่อนแล้ว ขอโทษครับหลวงพี่ ทุสุทุพันเตสังวริสามิสาทุสุทุพันเตสังวริส 그날 밤 โยมแตก แล้วโยมล่ะมาทำอะไร 땅은 며칠간 집에서 지내겠다며 도망치듯 사찰을 빠져나가는데 그리고 다음 날 พวกหอยแต่งนี่แม่มึงแจ้งจับกูไอ้สัตว์ 단속을 피해 사찰에 숨어있던 땅 일당은 체포됐죠. นี่คุณตำรวจตรวจเยี่ยวพระให้หมดเลยนะ 한편 풋마람 사찰의 사정을 알게 된 돈. ดีแล้วที่ท่านกลับมาก่อน 돈은 고민 끝에 풋마람 사찰로 돌아왔습니다. ท่านคิดมาดีไต่ตองมาดีแล้วใช่ไหม ผมพิจารณามาอย่างดีแล้ว 그 시각 위는 เราจะทำวัตถุมงคลกัน 기부가 멈추자 부적 판매로 수익을 내기로 합니다. เราต้องสร้างพระเครื่องที่มีเอกลักษณ์น่าจดจำ เจ้าวินคืนนั้นนี่มึงไม่ได้ทำอะไรหลวงพ่อกิ้วฮะ ตอนกูเข้าไปเขาล้มอยู่แล้ว แล้วเข้าไปทำอะไรวะ กูแค่ไปขอเจรจาอีกรอบ 그 시각 형사들은 ท่านครับ เอางี้ได้ไหมครับ ได้ ลองดู 그리고 돈은 디어의 꿈까지 꾸게 되죠. 돈을 챙겨 변호사를 찾아간 게임. ยอดที่คุณจ่ายงวดเนี้ยมันน้อยๆนะ คือว่าช่วงนี้ธุรกิจผมมันมีปัญหานิดหน่อยอะไม่มีอะไรคุยกันได้ 원금은 한 푼도 줄지 않은 상태였습니다. อย่าคิดหนีนะครับ 그리고 며칠 후 이들은 마침내 부적을 완성했죠. ยอดอะไรมีคนสั่งมา 300 กว่าชิ้น พี่ฮอดไม่เดินเลยว่ะ 그런데 그때 พวกมึงเนี่ยนะเลิกทำตัวชิวๆลอยๆเหมือนทุกอย่างเป็นปกติได้ปะ
กูบอกมึงแล้วนะว่าตอนนี้พวกเราไม่มีเวลาแล้วอะพวกเราต้องจ่ายหนี่จริงๆอะแล้วมึงเห็นป่าวว่าผ้ามันขายออกจากองค์หรือเปล่า 조급함에 몰린 게임은 윈에게 원망을 쏟아냈는데 กูไม่น่าเชื่อมึงเลยทำวัดนี้ละ พูดจบแล้วใช่ปะว่ามึงหรือกูกันแน่ที่พาในทุนเฮียนั่นเข้ามา 그 후 윈과 디어는 기자로 위장한 채 며칠 동안 구급대원들을 연이어 취재했죠. โอเคครับ ได้ครับ ประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ 바로 그때 ข่าวไปกับพี่เปล่าเคสนี้เคสใหญ่เลย ไปวันนี้เพื่อนที่หมายเปลี่ยน 두 사람이 며칠째 구급대원을 취재해 다닌 이유는 사고 현장을 직접 확인하기 위해서였습니다. มึงทำให้เราไปถึงหลอดเขาได้ปะ ได้ดิ 큰 사고에서 살아남은 생존자에게 두 사람은 ถ้ามึงจะใช้วิธีนี้ฝั่งรถทัวร์ไม่มีน้ำหนักกว่าเหรอ ตรงนั้นแม่งคนเยอะเดี๋ยวมีคนเห็น 사람들의 눈을 피해 직접 만든 부적을 남자에게 걸어주려 했습니다. 그런데 그때 มีคนมา 시도는 실패로 돌아가고 말죠. แล้วพี่ต้องพาเขาไปไหนต่อครับ ก็โรงพยาบาลจังหวัดอ่ะ 둘은 곧바로 병원으로 향했습니다. พี่ไพรัตใช่ไหมครับ 위는 생존자에게 목걸이가 생명을 구했다는 내용으로 인터뷰해주면 거액을 주겠다고 제안합니다. แล้วเดี๋ยวผมโอนให้พี่เลย200,000 그런데 ผมไม่รับของอะไรจากพวกคุณทั้งนั้นอ่ะถ้าขยับไม่ได้ พี่อยากได้เงิน กูไม่ท 그리고 잠시 후คุณเชื่อไหมล่ะ ว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันมีจริง อย่างนี้แสดงว่าเป็นการไม่ได้ใช้ผิดพลาดเปล่าคะคุณหมอนั่นสิคะ 기적을 경험한 남자는 그 이유가 부적에 있다고 굳게 믿게 됩니다. นี่ครับที่ผมเดินได้ เพราะหลวงพ่อองค์นี้ครับ 그리고 그의 인터뷰가 퍼지며 부적은 순식간에 폭발적인 반응을 얻게 되죠. ำประชาชนมาเลยครับพาพึ่งหลวงทางนี้ เฮียยอดขายออนไลน์แม่งโซวาวอะไรสัตว์ พวกมึงเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย ฮัลโหล 게임에게 전화를 걸어온 이는 땅이었습니다. เป็นเกมช่วยด่าด้วยเกมไปน้าสัญญาว่า จะไปให้พ้นหน้าเองเลย 게임은 궁지에 몰린 땅을 도와줬죠. ขาดกันที่นี่นะ 그런데 เชี่ย ไอ้เงิน500,000ที่มึงให้มากูไม่พอใช้ แต่กูจะขอ3 ล้าน 당장 돈을 구할 방법이 없던 게임은 먼저 땅에게 은신처를 마련해줬죠. ที่คนที่น่ากลัวเนี่ยมันเป็นใครกันอะ เองอย่าไปรู้เลย 그 시각 형사는 คุณไปได้พระองค์นี้มายังไง วันเกิดเหตุผมไม่เห็นคุณใส่ 그의 트럭에서 수상한 물건이 나왔다며 그를 강하게 압박합니다. ดีไม่ดีนี่จำคุกตลอดชีวิตนะครับแค่คุณบอกผมมาว่าไอ้วันเกิดเหตุเนี่ย คุณตกลงกับไอ้2 คนนั้นไว้ยังไง 한편 부적 판매로 대박을 터뜨린 위는 쌓여있던 빚을 한 번에 정리했죠. ดีครับ ตอนนี้ทั้งต้นทั้งดอกทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วนะครับ งั้นก็เคลียร์นะ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันละ ร่ำรวยครับ 그리고 그날 밤 หลวงพ่อครับหลวงพ่อพอจะรู้ไหมครับว่าแบ่งเงินนั้นให้ใครครับ 그런데 그때 มาทำอะไรเหรอ 게임은 땅 문제로 주지스님을 찾아왔다 말했죠. มาให้ผมช่วยหาที่พักหาที่ซ่อนตัวให้ครับ แล้วโยมได้แจ้งความหรือยัง คือเขาขู่ว่าถ้าเกิดว่าผมไปหาตำรวจเนี่ยเขาจะทำลายครอบครัวผม การให้ที่พักพิงคนร้ายก็มีความผิด ครับ 그리고 다음 날 ว่าอยากจะมีโอกาสใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปบ้าง ทำไมอะคะหลวงพี่มีอะไรไม่สบายใจปะคะจะบ พ่ อก อ ให้ ต เก็บ มารับโยมเดีย
디어는 단호히 거절 의사를 밝히고 자리를 떠났죠. ขอโทษนะครับ แล้วคุณทำหน้าที่อะไรที่วัด ไม่มีอะไรจะพูดอะค่ะ เพื่อนคุณอีกคนอยู่ไหน ไม่ได้ติดต่อนานแล้ว ว่าอยู่ดีๆเนี่ยคุณมาเลือกวัดเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างวัดภูมิรามทำไม ผิดอะไรถ้าผมเลือกวันเล็ก ใช่เพราะว่ามันเป็นแหล่งขายยาชั้นดีเหรอ 그리고 사고 생존자에게 접근해 제안을 건넸다는 사실을 알고 있다며 강하게 몰아붙이는데 รู้จักการโฆษณาปะเพราะฉะนั้นการที่คุณบอกว่าสิ่งนี้มันคือการหลอกลวงประชาชนน่ะสินค้าทุกอย่างบนโลกไม่งก็ผิดกฎหมายข้อนี้หมดละ นี่คนเตะเลยนะกูชอบว่ะ 잠시 후 형사는 서장의 전화를 받게 됩니다. ท่านมึงยกคดีนี้ไปก่อน พี่ไปดูแค่เบรกมา 그 시각 게임은 เอามาให้ละ 바로 그때 게임은 곧바로 사찰로 향했습니다. ลงจะปล่อยให้เขานอนแบบนั้นเหรอ หลวงพี่ฆ่าแต่งเหรอ 에카차이는 새 친구의 능력을 이용해 큰 수익을 얻으려는 속내를 품고 있었습니다. อาตมาก็แค่อยากให้โยมเนี่ย ช่วยกันเผยแพร่ศาสนา ก็แค่นั้น อ่ะมึงเซ็น 풀려난 윈과 디어 앞에 정체 모를 남자가 다가오는데 หรือว่าคุณอยากจะกลับเข้าไปอีกรอบ 게임과 도의원이 두 사람을 기다리고 있었습니다. จำพี่เห็นไม่ได้เหรอพี่เอกเคยไปทำบุญที่วัดภูมิรามไง ช่วยพวกเราไว้ทำไม เพราะเครื่องรุ่นลิมิเต็ดที่พวกน้องทำออกมา มันสุดยอดมาก วิชั่นเรื่องแบรนดิ้งของพวกน้องแม่งสุด พี่เอกก็ซื้อ หมดเงินไปตั้งหลายล้าน 도의원은 두 사람을 구해준 조건으로 규모가 더 큰 사찰을 상대로 사기를 벌이자고 제안했죠. ก็ทำเหมือนที่เคยทำมากินข้าวกัน เดี๋ยวอาหารจะเย็นหมด 그리고 그녀는 에카차이의 뒤를 봐주고 있었습니다. อาตมามีแบ็กดี 그리고 잠시 후 위는 아빠가 어릴 적 만들어준 고양이 탈 안에서 ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เราเห็น ทุกอย่างนะลูก 드라마는 이렇게 막을 내리는데요. 마지막 엔딩 장면에서 윈이 발견한 쪽지는 윈의 아버지가 사찰 조직과 연결돼 있었음을 암시하며 다음 시즌의 갈등을 예고했습니다. 우리는 믿습니다 시즌1은 태국 사회가 가진 어두운 이면을 드러냈는데요. 실제 사건에서 차용한 듯한 리얼리티가 있어 이야기 전개가 더 무겁게 다가왔죠. 종교 권력 사기라는 무거운 소재를 상업적으로 잘 흡수해냈고 다음 시즌에 대한 기대를 자연스럽게 만들어낸다는 점에서 상당히 완성도 높은 시즌1이 아니었나 싶습니다. 우리는 믿습니다 시즌1 전체 에피소드는 넷플릭스에서 시청하실 수 있습니다. 제가 준비한 영상이 마음에 드셨다면 구독, 좋아요 부탁드리며 전 더 흥미로운 리캡 영상으로 돌아오겠습니다. 지금까지 시청해주셔서 감사합니다.